อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับได้มีการบำรุงรักษารถไฟเรามาออกเดินทางกันต่อเถอะมีทรายขวางทางอยู่ด้านหน้ามาทำความสะอาดรางรถไฟกันเถอะยอดเยี่ยมเราออกเดินทางกันต่อเถอะเรามาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารแล้วเรามาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารแล้วเรามาช่วยผู้โดยสารลงรถไฟกันเถอะประทับตราบนตั๋วรถไฟนี่คือกระเป๋าเดินทางของฉันลาก่อนรถไฟเล็กเบบี้บัสประทับตราบนตั๋วรถไฟนี่คือกระเป๋าเดินทางของฉันลาก่อนรถไฟเล็กเบบี้บัสสวัสดีพวกเรากำลังจะขึ้นรถไฟเล็กของเบบี้บัสนี่คือตั๋วของฉันไม่สามารถนำของต้องห้ามขึ้นไปบนรถไฟได้ไฟแช็กขอนขอบคุณนะนี่คือตั๋วรถไฟของผมไม่สามารถนำของต้องห้ามขึ้นไปบนรถไฟกรรไกรขอนขอบคุณนะผู้โดยสารขึ้นมากันพร้อมแล้วไปกันต่อเลยมีแกะอยู่บนรางรถไฟมาไล่พวกมันไปกันยอดเยี่ยมเราออกเดินทางกันต่อเถอะเรามาถึงสถานีขนส่งสินค้าแล้วขอบคุณนะ
ดยสารขึ้นรถไฟกันเถอะเรามาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารแล้วเรามาช่วยผู้โดยสารลงรถไฟกันเถอะประทับตราบนตั๋วรถไฟนี่คือกระเป๋าเดินทางของผมประทับตราบนตั๋วรถไฟนี่คือกระเป๋าเดินทางของผมลาก่อนรถไฟเล็กเบบี้บัสผู้โดยสารขึ้น